เมื่อเช้าหลวงพ่อไปส่งหลวงปู่สุจินต์ท่านกลับไปแล้วเมื่อเช้ามืดนี้มีงานนิมนต์ไปที่โน้นที่นี้พระแก่แล้วนะงานก็เยอะไม่เกษียณสักที82ปีนี้อ่านใจตัวเองให้ออกนะอ่านใจตัวเองได้นะเราจะพบว่าการปฏิบัติไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราเห็นจิตมันทำงานนะแต่กว่าจะเห็นตัวนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายฝึกกันนานพอสมควรบางคนฝึกเท่าไหร่ก็ไม่เห็นความคิดปิดบังสภาวะทั้งหลายเอาไว้หมดนะคิดเอาไม่มีวันเข้าใจธรรมะบางทีเรียนมากไปนะแล้วเวลาลงมือปฏิบัติเนี่ยความคิดมันแทรกเยอะเลยคอยคิดนำไปเรื่อยๆสภาวะอันนี้ชื่ออย่างนี้นะทำงานอย่างนี้ทำแล้วมีผลเป็นอย่างนี้สภาวะอันนี้เกิดขึ้นมาเพราะอะไรคอยคิดเอาคิดนำแล้วไม่เห็นสภาวะจริงๆไม่เห็นสภาวะแล้วคิดเอานะสิ่งที่ได้ก็แค่ความสงบสบายใจนึกว่ารู้ละจิตใจมันจะมีความสุขแต่มันล้างกิเลสไม่ได้จริงดูสภาวะให้เป็นดูให้ได้เราจะเห็นสภาวะได้นะถ้าจิตเรามีกำลังพอจะตั้งมั่นขึ้นมาแล้วก็จะเห็นสภาวะธรรมทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมทั้งหลายเป็นของถูกรู้ถูกดูเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอันนั้นแหละคือการปฏิบัติที่มีสาระแก่นสารอย่างแท้จริงถ้าอย่างคิดเอานั้นก็แค่นั้นแหละได้แต่ความสงบสบายใจอย่างบางทีเราอ่านหนังสือเซนฟังนิทานของเซนอะไรเงี้ยฟังแล้วใจเราก็สว่างสงบสบายเราคิดว่านี่คือการปฏิบัติอันนั้นยังไม่ได้ปฏิบัตินะมันยังเจอการคิดอยู่ไม่ใช่การเห็นหน้าที่เราต้องรู้ให้ได้นะสภาวะจริงๆทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมหัดรู้บ่อยๆจิตมันจำสภาวะได้แล้วต่อไปสภาวะเกิดนะสติมันจะระลึกรู้ได้เองสภาวะตัวแรกที่หลวงพ่อรู้จักนะคือตัวโทสะเพราะหลวงพ่อเป็นคนขี้โมโหหลวงปู่ดูลบอกให้หัดอ่านจิตตนเองท่านสอนบอกอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองก็พยายามมาอ่านจิตตัวเองสภาวะตัวแรกที่เห็นนั่นคือตัวโทสะเพราะพื้นจิตของหลวงพ่อเป็นพวกโทสะจริตโทสะกับปัญญาเนี่ยมีลักษณะใกล้เคียงกันนะถ้าสังเกตให้ดีพวกโทสะเยอะๆบางทีปัญญาเยอะด้วยว่าโทสะนะมีลักษณะรุนแรงทำลายล้างปัญญาก็มีลักษณะอันเดียวกันนะรุนแรงทำลายล้างตัวหนึ่งทำลายล้างคุณงามความดีตัวหนึ่งทำลายล้างกิเลสแต่ว่าทำลายเหมือนกันโทสะเป็นกิเลสที่หยาบที่สุด
มีโทษมากนะอย่างเราโกรธอะไรขึ้นมาเนี่ยที่ไม่พอใจเห็นพระองค์นี้เดินบิณฑบาตหันซ้ายหันขวาทำไมไม่มองแต่พื้นอะไรเงี้ยเนี่ยโทสะขึ้นแล้วก็ไปตำหนิติเตียนไม่ได้รู้เหตุรู้ผลเลยที่ท่านหันไปหันมาท่านดูรถมันจะวิ่งมาชนหรือเปล่าเดินอยู่บนทางเท้านะมอเตอร์ไซค์มันยังวิ่งเลยแล้วก็พระจะบิณฑบาตแล้วก็ต้องคอยดูระวังตัวเองอะไรเงี้ยเราเห็นทำไมเดินบิณฑบาตแล้วหันไปหันมาไม่สำรวมเลยไม่ดีเลยพระนี่เนี่ยโทสะมันเกิดแล้วนะแล้วถ้าไปล่วงเกินเอาคนที่ไม่ได้มีความผิดนะบาปกรรมมันก็แรงบาปมันหนักนะอย่างทุกวันนี้จะมีข่าวอยู่เสมอพระทำไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ทัวร์ก็ลงจับศึกซะจับศึกซะโอ้ยมันยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าอีกนะบางทีสิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่อาบัติถึงขั้นจะจับศึกถ้าอยู่ๆเราจะไปจับพระศึกตามใจชอบนี่สร้างบาปสร้างกรรมใส่ตัวเองมันไม่ได้บาปขนาดนั้นไม่ได้ผิดขนาดนั้นอะไรเงี้ยพวกเจ้าความคิดเจ้าความเห็นบางทีออกความเห็นมากๆโทสะมันยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆรุนแรงทีแรกอาจจะเขียนสุภาพหน่อยนะบิ้วไปบิ้วมานะรุนแรงไปล่วงเกินคนที่ไม่ควรล่วงเกินเข้านั้นก็แสนสาหัสนะคราวนี้หาเรื่องตำหนิมันได้เยอะแยะไปหมดแต่หลวงพ่อไม่ได้ตำหนิพระนะโทสะของหลวงพ่อนะมันกระทบอารมณ์นั้นมันก็ไม่พอใจกระทบอารมณ์นี้ก็ไม่พอใจไม่ได้ไปว่าพระก็ไม่ได้ไปว่าคนอื่นด้วยแต่ใจมันไม่ชอบเราอากาศร้อนเนี้ยเราหงุดหงิดใจเราไม่ชอบนี่โทสะนะอากาศร้อนร่างกายไม่สบายไม่ใช่โทสะแต่อากาศร้อนแล้วเราไม่พอใจเราหงุดหงิดอันนี้เป็นโทสะ ที่หลวงพ่อเป็นโทสะจริตนะพอกระทบอารมณ์แล้วมันไม่พอใจง่ายๆนี่ก็เห็นโทสะผุดขึ้นมารำคาญได้ยินรถยนต์วิ่งกดแตรดังๆบ้านเราอยู่ใกล้ถนนเนี่ยเสียงดังๆใจไม่ชอบนี่โทสะเพราะฉะนั้นเวลาตาหู ตาหูจมูกเล่นกายใจกระทบอารมณ์นะใจเราไม่ชอบนะเรารู้ทันนะพอรู้ทันนะโทสะมันดับทันทีนะทันทีที่เรามีสติที่แท้จริงโทสะที่มีอยู่จะดับอัตโนมัติเลยเราไม่ต้องดับนี่ทีแรกเห็นโทสะก่อนแล้วต่อมาก็เห็นกิเลสที่ละเอียดกว่าโทสะคือโลภะหรือราคะมีหลายชื่อโลภะราคะนันทิอะไรนะแล้วแต่จะเรียกมีเยอะแยะนะเป็นตระกูลโลภะลักษณะกิเลสตระกูลโลภะคือมันจะดึงอารมณ์เข้าหาตัวเองเหมือนอย่างเราเห็นลูกแมวน่ารักเนี่ยเรามีโลภะก็อยากอุ้มเนี่ยแค่นี้นะโลภะก็เกิดแล้วนะแล้วก็บงการให้เราไปรีบไปอุ้มแมวอะไรเงี้ยถ้าหัดสังเกตเรื่อยๆนะเราก็เห็นโอ้จิตนะเดี๋ยวก็มีโลภะเดี๋ยวก็มีโทสะเดี๋ยวก็มีโลภะนะดูไปบ่อยๆชำนิชำนาญมากขึ้นต่อไปก็เลยเห็นโมหะโมหะนะเป็นกิเลสที่ดูยากที่สุดนะมันเนียนแล้วยิ่งเป็นกิเลสระดับสูงขึ้นไปนั้นเป็นปรมาจารย์ของโมหะตัวพ่อตัวแม่ของโมหะคืออวิชชาตัวอวิชชาดูยากที่สุดเลยอวิชชามันซ่อนอยู่ในตัวจิตผู้รู้ที่เราฝึกให้มีจิตผู้รู้นะเราเอาไว้สู้กับกิเลสตัวอื่นเราก็เห็นทุกตัวแสดงไตรลักษณ์ไปเรื่อยๆก็สู้ไหวแ
แต่พอถึงตัวอวิชชาเนี่ยมันเนียนมันดูยากมันคือความไม่รู้อริยสัจสี่เนี่ยแค่นิยามของมันนะก็แปลยากแล้วตัวอวิชชามันซ่อนอยู่ที่ตัวจิตผู้รู้จิตผู้รู้ดีไหมเป็นจิตชั้นเลิศเลยที่เราจะต้องพัฒนาขึ้นมาเพื่อเอาไว้เดินปัญญานี่พอเราเดินปัญญานะเราก็เห็นกิเลสตัวอื่นๆเห็นราคะเห็นโทสะอะไรนะใจก็ค่อยชนะมาสุดท้ายมันก็รวมเข้ามาอยู่ที่ตัวจิตผู้รู้พอมาอยู่ที่จิตผู้รู้นะมันสงบมันสว่างมันสบายมันเหมือนไม่มีกิเลสเลยเนี่ยความยากของอวิชชาคือดูไม่ออกว่ามันมีอยู่ไม่เห็นนะไม่เห็นเมื่อไม่เห็นมันก็ไม่มีทางไปต่อสู้กับมันได้ต้องค่อยภาวนาไปเรื่อยๆนะพอจิตเราเข้ามาเป็นผู้รู้แล้วจิตสงบสว่างเนี่ยอย่าเพิ่งคิดว่าสิ้นสุดการปฏิบัติอยู่ตรงนี้ไม่ใช่สนามบินนั้นสิ้นสุดทางเลื่อนเลยไม่ใช่นะยังต้องรู้อย่างหนึ่งครูบาอาจารย์ท่านบอกมาว่าอวิชชามันซ่อนอยู่ในตัวจิตผู้รู้เนี่ยจิตผู้รู้นะกว่าเราจะพัฒนาขึ้นมาได้ไม่ใช่ง่ายเลยพอพัฒนาจิตผู้รู้ขึ้นมาแล้วเอาไปทำงานไปเดินวิปัสสนาสู้กิเลสได้ทุกตัวเลยแต่พอมาถึงสังโยชน์ชั้นละเอียดนะโดยเฉพาะตัวอวิชชาไม่เห็นนะนึกว่าไม่มีกิเลสตัวนี้ยากจริงๆเลยก็ต้องภาวนาไปเรื่อยๆนะเสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆสังเกตเห็นอย่างจิตเราชอบพึงพอใจที่จะอยู่กับจิตผู้รู้เนี่ยอันนี้คืออรูปปราคะนะเราติดอกติดใจในตัวจิตผู้รู้เนี่ยคืออรูปปราคะ เราพอใจ ในความสงบสงัดอยู่ในที่เงียบๆไม่มีเสียงรบกวนอะไรบอกดีเราติดในความเงียบติดในความเงียบติดในความสงบติดในความสุขของสมาธิอะไรนะนี่กิเลสทั้งนั้นเลยนะเรานึกว่าไม่มีกิเลสอย่างบางคนภาวนาแล้วก็ชอบสงบพอเริ่มภาวนานะใจก็น้อมเข้าหาความว่างความนิ่งความสงบนะคิดว่าดีวิเศษเหลือเกินมองไม่เห็นนะว่ากิเลสครอบหัวอยู่นะถ้าเห็นอยู่ก็จะรู้ให้นี่มันราคะนี่หว่าชอบในความสุขในความสงบนะที่สงบจากการทำรูปฌานอย่างกำหนดลมหายใจแล้วจิตเราสงบอยู่กับลมนะลมดับกลายเป็นแสงสว่างอยู่กับแสงสว่างอะไรนะเนี่ยเดินอยู่ในรูปฌานแล้วพอใจสบายนะหรือเดินเข้าอารูปอย่างเราเจริญเมตตากำหนดจิตกว้างขวางไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณอยู่กับความเมตตาแผ่ซ่านไปทุกที่ทุกทางสบายสงบนะอันนั้นเป็นอรูปปราคะมันละเอียดค่อยๆสังเกตเอาแล้วเวลาเราภาวนานะบางทีใจลึกๆมันก็ยังคิดอีกทำไงมันจะดีกว่านี้อีกทำไงเราจะไม่ต้องมาเกิดอีกนะนี่ก็เป็นกิเลสนะเป็นความฟุ้งซ่านของจิตทำไงจะพ้นสักทีทำไงจะไม่เวียนว่ายตายเกิดสักทีจิตฟุ้งซ่านก็เป็นอุทธัจจะในขั้นละเอียดนะกิเลสพอมันละเอียดดูยากนะแล้วกิเลสอีกตัวหนึ่งที่ละเอียดมากเลยคือตัวมานะตัวมานะนะไม่ใช่เรื่องเห็นง่ายนะมันจะมีการเปรียบเทียบเขาเทียบเรานะกระทั่งพระโสดารู้แล้วนะว่าตัวเราไม่มีแต่มันอดเทียบไม่ได้พระสังฆทาคาพระอนาคาอะไรเนี่ยมันยังแอบเทียบเลย
เทียบอะไรไม่ได้ไปเทียบกับคนอื่นหรอกนะเทียบแค่เมื่อไหร่เราจะบริสุทธิ์หลุดพ้นเหมือนครูบาอาจารย์สักทีทำไมเรามันทำไม่ได้เนาะอะไรเงี้ยเทียบแบบเราไม่ดีพออะไรเงี้ยไม่ใช่กูเก่งนะถ้ารู้สึกกูเก่งเนี่ยกิเลสยังหยาบมากเลยกูเหนือกว่าคนอื่นกูแตกฉานในธรรมะแตกฉานพระไตรปิฎกอะไรเงี้ยกูเก่งอันนี้หยาบขั้นละเอียดนี่รู้สึกทำไมเราไม่ดีพอเหมือนอย่างท่านผู้อื่นเหมือนอย่างครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าไม่เหมือนกันไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันถ้าภาวนาสุดขีดนะเราจะพบว่าอย่าว่าแต่กับครูบาอาจารย์นะจิตกับพระพุทธเจ้ายังเป็นสิ่งเดียวกันเลยกลืนเป็นอันเดียวกันเลยไม่มีแยกแยะว่าพระพุทธเจ้าอยู่สูงเราเป็นสาวกอยู่ต่ำอันนั้นตัวมานะนะเห็นไหมมานะที่ว่าพระพุทธเจ้าอยู่สูงเราต่ำต้อยกว่าอะไรนะเรานึกว่าดีเป็นการอ่อนน้อมถ่อมตนเลยนะจริงๆก็เป็นกิเลสที่ละเอียดมันดูยากนะที่ยากสุดๆก็คือตัวอวิชชาความไม่รู้แจ้งอริยสัจความโง่มันซ่อนอยู่ทำไงจะเห็นมันได้ก็ใช้สติใช้ปัญญาเนี่ยนะซักฟอกลงไปที่ตัวจิตนั่นแหละจิตผู้รู้นี่เที่ยงหรือไม่เที่ยงดูมันเข้าไปอย่าไปมัวแต่เพลินมีจิตผู้รู้แล้วโอ้มีแต่ความสุขถ้าจิตทรงฌานนะแล้วก็ตัวผู้รู้มันเด่นดวงอยู่มันอยู่เป็นปีเลยนะมันจะสบายอยู่งั้นเป็นปีๆมันเป็นวิปัสสนูไปเลยนะนึกว่ากูจบแล้วกูบรรลุแล้วพระอรหันต์เนี่ยแต่ถ้าสังเกตให้ดีตัวจิตผู้รู้ก็ยังหนีไม่พ้นไตรลักษณ์เนี่ยเอาไตรลักษณ์นะซักฟอกจิตผู้รู้ลงไปจิตผู้รู้เที่ยงหรือไม่เที่ยงจิตผู้รู้ไม่เที่ยงนะเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้หลงนะถ้ายังไม่ได้พระอนาคานะก็จะหลงไปทางตาหูจมูกลิ้นกายหลงไปกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนะถ้าได้อนาคาแล้วมันจะหลงทางใจจะหลงไปในโลกของความคิดนึกนั่นแหละแล้วค่อยๆสังเกตแต่อันนี้พูดอย่างนี้ไม่ใช่หมายความว่าปุถุชนไม่หลงในความคิดนะหลงแต่ต้องการบอกว่าพระอนาคาเนี่ยท่านไม่หลงไปในกามภูมิกามภพท่านไม่หลงไปตรงนี้ไม่หลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสทางกายไม่หลงคิดอยู่ส่วนพวกเราปุถุชนหรือผู้ที่ยังไม่ถึงพระอนาคานะเราหลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะถ้าเราก็หลงคิดด้วยรวมแล้วมีอะไรให้หลงหมดเลยอย่างพวกเรามันนักหลงตัวจริงเนี่ยถ้าเราภาวนานะจิตมันเต็มภูมิขึ้นมาแล้วมีผู้รู้เด่นดวงอยู่โดยไม่ต้องรักษาเนี่ยเราจะเห็นว่าจิตผู้รู้เองก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดเดี๋ยวเป็นผู้รู้เดี๋ยวเป็นผู้ไปดูรูปพระอรหันต์เห็นรูปไหมพระอรหันต์ก็ยังเห็นรูปนะพระอนาคาก็เห็นรูปนะแต่ท่านไม่หลงรูปมันสักว่ารู้ว่าเห็นนะตามองเห็นรูปนะเห็นเป็นสีมันตัดกันสัญญาเข้าไปแปลความหมายสีนี้คือคนผู้หญิงคนผู้ชายอะไรนะนี่สัญญามันทำงานมันไปแปลรูปที่มองเห็นรูปที่ตาเรามองเห็นจริงๆคือสีนะสังเกตดูหลวงพ่อนี่ก็ได้ที่เราเห็นเป็นหลวงพ่อเนี่ยเพราะมันเป็นสีตรงนี้แบบหนึ่งสีตรงนี้อย่างหนึ่งสีข้างนอกเป็นอีกอย่างหนึ่งมันก็เลยหมายรู้ลงมาว่านี่เป็นรูปหลวงพ่อเพราะฉะนั้นจริงๆตาเราไม่ได้เห็นหลวงพ่อนะพวกเราไม่เคยเห็นหลวงพ่อเลยพวกเราเห็นแต่สีดูพระพุทธรูปมีสีทองฉากหลังมีสีแดง
สีต่างกันก็เลยเห็นเป็นเขาโครงรูปร่างพระพุทธรูปขึ้นมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตาเราเห็นก็แค่สีแต่ถ้าจิตเรายังภาวนาไม่พอนะเราก็จะหลงรูปโอ้นี่รูปหลวงพ่อนี่รูปพระพุทธรูปนี่รูปต้นไม้นี่รูปผู้หญิงนี่รูปผู้ชายเห็นไหมเกิดบุคคลตัวตนสัตว์เราเขาขึ้นมาเยอะแยะเลยค่อยภาวนาไปเรื่อยๆนะก็จะเห็นที่ตามองเห็นมันก็สีเท่านั้นเองที่หูได้ยินคือเสียงนะเสียงสูงสูงต่ำต่ำนะส่วนที่เสียงเพราะเสียงไม่เพราะอะไรเนี่ยจิตมันเข้าไปหมายเอาทั้งนั้นแหละหูได้ยินจริงๆได้ยินเสียงได้ยินแล้วจะพอใจหรือไม่พอใจเนี่ยเป็นการทำงานของจิตที่ต่อเนื่องออกมาจากการได้ยินเสียงนะงั้นสิ่งที่หูได้ยินนะมีอันเดียวคือเสียงนะสิ่งที่ตามองเห็นมีอันเดียวนะคือสีนะสิ่งที่จมูกรับสัมผัสได้ก็คือกลิ่นนะจมูกไม่สัมผัสความเย็นความร้อนนะจมูกสัมผัสกลิ่นทำไมจมูกเราถูกลมแล้วเย็นๆอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่จมูกนะจมูกเป็นตัวรับกลิ่นเรียกคานประสาทตัวนี้เป็นกายตาหูจมูกลิ้นกายงั้นจมูกเราที่เห็นโดดๆเนี้ยนะไม่ใช่จมูกในความหมายของการปฏิบัติจมูกในความหมายของการปฏิบัติก็คือประสาทที่รับกลิ่นส่วนจมูกอันเนี้ยหรือลูกตาอันเนี้ยหูอย่างเงี้ยเป็นกายเป็นร่างกายจักษุประสาทที่ทำให้เราเห็นรูปนะอันนั้นคือตาโสตประสาทที่รับเสียงนั่นคือหูตัวจริงส่วนลูกตาหูจมูกอะไรเงี้ยลิ้นอันนี้เป็นร่างกายอย่างเราเดินซุ่มซ่ามนะกิ่งไม้ทิ่มลูกตาเนี่ยอันนี้กระทบสัมผัสทางไหนกิ่งไม้ทิ่มตากระทบทางตาหรือกระทบทางกายถ้าถูกกิ่งไม้ทิ่มลูกตานี่กระทบร่างกายนะถือว่าลูกตาเนี่ยมันเป็นวัตถุเป็นร่างกายแต่ถ้าเราลืมตาขึ้นมาแล้วเห็นรูปเนี่ยอันนี้รูปนะมันกระทบตาสีแสงกระทบตาเนี่ยค่อยๆภาวนานะเราจะค่อยละเอียดเข้าไปนะเราจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วคนที่มันหลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงโลกนั่นแหละมันก็หลงอะไรมันก็หลงสีหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงสัมผัสอะไรเงี้ยก็หลงมีอยู่แค่นั้นเองอ่ะที่มันหลงกันแทบเป็นแทบตายหลงในสิ่งที่มองเห็นหลงในสิ่งที่ได้ยินหลงในสิ่งที่ได้กลิ่นหลงในสิ่งที่ได้รสหลงในสิ่งที่มาสัมผัสร่างกายก็หลงกันอยู่แค่นี้วนเวียนซ้ำแล้วซ้ำอีกนะไม่มีทางออกเลยนะน่าสงสารนะถ้าไม่ได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้ามันก็หลงไปเกิดมากับความหลงมีชีวิตอยู่กับความหลงแล้วก็ตายไปกับความหลงนะแต่ถ้าเราภาวนานะละเอียดเข้าไปนะเราจะเห็นกระบวนการของจิตใจตอนที่ตาเห็นรูปนะมันแค่สัมผัสเห็นสีเท่านั้นแล้วมันจะเข้ามาส่งสัญญาณเข้ามาที่ใจเราแล้วมาแปลความหมายอันนี้สีอันนี้คืออันนี้นะสีตัดกันอย่างนี้คือผู้หญิงแหมตัดส่วนโค้งส่วนเว้าถูกอกถูกใจอะไรเนี่ยราคะมันก็เกิดนะมีกระบวนการนะตัดออกมาแล้วเป็นรูปเสือวิ่งเข้ามาหาเราแล้วนะใจก็เกิดความกลัวนี่โทสะเกิดขึ้นแล้วนะงั้นถ้าเราภาวนานะถ้าจิตเรายังไม่ละเอียดนะเราคอยรู้อยู่ที่จิตไม่ต้องรู้ละเอียดมากมายอย่างที่หลวงพ่อบอกไม่ต้องรู้ว่าตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงอะไรไม่ต้องเลยให้มันกระทบไปตามธรรมชาติธรรมดาอะไรพอกระทบแล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิตใจตัวเองคอยรู้ไปพอภาวนาไปเรื่อยๆนะมันจะเห็นนะจิตทุกอย่างนะเกิดระดับหาสาระแก่นสารไม่ได้จิตมันจะค่อยๆรวมตัวเข้ามานะทรงตัวเด่นดวงขึ้นมาเป็นผู้รู้ที่แสนวิเศษเลยไม่ได้เจตนาให้มีผู้รู้นะ
แล้วเราก็ภาวนาต่อไปเราก็เห็นว่าตัวผู้รู้เองก็ไม่เที่ยงเกิดได้ก็ดับได้บางคนก็เห็นอีกไอ้ตัวผู้รู้นะเราสั่งให้เกิดก็ไม่ได้เกิดแล้วเราสั่งให้คงอยู่ก็ไม่ได้นี่เป็นอนัตตานี้บางท่านเป็นพวกทรงฌานนะจะเห็นตัวจิตผู้รู้เป็นตัวทุกข์นี่เป็นตัวผู้รู้เป็นตัวที่ถูกบีบคั้นอันนี้ถ้าเราไม่ได้ทรงฌานเราจะไม่เห็นตรงนี้นะเราจะเห็นว่าตัวจิตผู้รู้ไม่เที่ยงบ้างเห็นตัวจิตผู้รู้เป็นอนัตตาบังคับไม่ได้บ้างแต่ถ้าจิตเราทรงฌานจริงๆนะโดยที่เราไม่ได้เจตนาเลยนะทรงอยู่ตัวอย่างเงี้ยเวลาอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสิ่งแวดล้อมอะไรนะจิตก็ยังทรงสมาธิอยู่ได้แล้วก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานถึงจุดที่ศีลสมาธิปัญญาแก่รอบจริงๆนะจิตมันไหวตัวทีหนึ่งไอ้ตัวจิตผู้รู้ที่แสนเป็นบรมสุขนะจะพลิกตัวทีเดียวมันจะกลายเป็นตัวบรมทุกข์ขึ้นมาเนี่ยมันจะพลิกลีลาอาการของมันนะแล้วพอเราไปดูเข้าแต่เดิมพอเราภาวนามาแต่แรกนะพอจิตมีความทุกข์เราดูปั๊บหายปั๊บเลยแต่ตอนนี้ไม่หายแล้วดูตัวจิตผู้รู้เข้าไปนะมันมีแต่ทุกข์นะแล้วก็ทุกข์มากขึ้นมากขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นทุกข์เหมือนภูเขาทั้งลูกเลยลงมาบดขยี้ลงมาที่จิตดวงเดียวนะไม่ได้บดเฉยไม่ใช่ทับนะแต่เหมือนโม่บดลงมาจะขยี้จิตให้ผู้รู้ให้แตกสลายให้ได้เลยมันเป็นบรมทุกข์ไม่มีอะไรทุกข์เหมือนนะถึงจุดหนึ่งต้องอดทนนะตายเป็นตายนะตายเป็นตายมันขาดมันระเบิดเปรี้ยงนะจิตผู้รู้ก็แตกสลายไปเกิดเป็นธรรมธาตุเกิดเป็นธาตุรู้ขึ้นมาแทนเป็นวิญญาณธาตุเป็นธาตุรู้มีหลายชื่อแล้วแต่จะสมมติเอาสมเด็จพระญาณสังวรท่านเรียกว่าวิญญาณธาตุหลวงตามหาบัวเรียกธรรมธาตุหลวงปู่ดูลเรียกว่าจิตหนึ่งหลวงปู่เทศเรียกว่าใจหลวงปู่บุตรดาเรียกว่าใจเดียวนะแล้วแต่จะเรียกนะที่แท้ก็คือธรรมะอันเดียวกันทั้งหมดนะเป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์นั่นเองนะเนี่ยพอเราสามารถรู้แจ้งแทงตลอดในตัวจิตผู้รู้นะบางท่านเห็นเป็นอนิจจังบางท่านเห็นเป็นทุกข์บางท่านเห็นเป็นอนัตตาจิตก็ปล่อยวางตัวจิตผู้รู้แล้วก็ไม่หยิบฉวยเข้ามาอีกเพราะรู้แล้วตัวจิตผู้รู้นี่คือตัวทุกข์ล้วนๆทุกข์เพราะความไม่เที่ยงทุกข์เพราะถูกบีบคั้นทุกข์เพราะอยู่นอกเหนือการบังคับพอรู้อย่างนี้มันจะสลัดตัวผู้รู้ทิ้งไปจิตก็พ้นจากวัฏฏะเห็นไหมรู้แจ้งแทงตลอดแล้วจิตผู้รู้คือตัวทุกข์นี่คือการรู้ทุกข์นะรู้ทุกข์อย่างแจ่มแจ้งหลวงปู่ดูลท่านเรียกว่าอริยสัจแห่งจิตท่านบอกจิตส่งออกนอกเป็นสมุทัยผลที่จิตส่งออกนอกเป็นทุกข์จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งคือเห็นไตรลักษณ์แล้วจิตตัวนี้ไม่ใช่จิตธรรมดาคือตัวจิตผู้รู้นี่เองท่านสามารถเห็นจิตผู้รู้อย่างแจ่มแจ้งว่าก็ยังหนีไตรลักษณ์ไม่พ้นไม่ควรยึดมั่นไม่ควรถือมั่นนะนี่ก็จิตมันก็สลัดตัวจิตผู้รู้ทิ้งไปนะมันกลายเป็นธรรมธาตุเป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ขึ้นมาตัวนี้หลวงปู่ดูลท่านอธิบายลักษณะนะบอกว่างสว่างบริสุทธิ์หยุดความปรุงแต่งหยุดการแสวงหาหยุดกิริยาของจิตไม่มีอะไรเลยไม่เหลืออะไรสักอย่างมันว่างเนี้ยไม่เหมือนว่างที่เราเคยภาวนาแล้วเห็นนะพวกเราภาวนาแล้วเราเห็นว่างๆนะสังเกตให้ดีว่างอันนั้นยังมีขอบอยู่เป็นว่างที่มีขอบมีเขตพอมีขอบเขตมันก็มีจุดมีดวงมีที่ตั้งพอมันมีขอบเขตมีจุดมีดวงมีที่ตั้งมันก็เกิดการไปการมาได้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเคลื่อนไหวไปมาได้แต่ถ้ามันว่างจริงไม่มีตัวมีตนไม่มีขอบไม่มีเขตมันจะเคลื่อนไหวไปไหนนะมันก็ว่างบริสุทธิ์หยุดความปรุงแต่งหยุดการแสวงหาไม่มีความเคลื่อนไหวอีกแล้วไม่สงบสงัดอยู่ภายในสะอาดนะตรงนี้จิตเข้าถึงสภาวะที่ดีมากๆเลย
สงบสว่างสะอาดสงบด้วยศีลสว่างนะด้วยสมาธิสะอาดด้วยปัญญาศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์จิตเราก็เข้าถึงความสงบสะอาดสว่างเพื่อเป็นธรรมธาตุไม่มีงานที่จะต้องรักษาอีกต่อไปจิตของเรายังไม่ถึงตรงนี้จิตของเราเที่ยวหยิบฉวยอารมณ์ตลอดเวลาตามองเห็นรูปจิตก็ยึดรูปหูได้ยินเสียงจิตก็ยึดเสียงจมูกได้กลิ่นจิตก็ยึดกลิ่นลิ้นกระทบรสจิตก็เข้าไปยึดรสกายกระทบสัมผัสจิตก็เข้าไปยึดสิ่งที่มาสัมผัสร่างกายใจเกิดความคิดนึกปรุงแต่งก็ไปยึดความคิดนึกปรุงแต่งเนี่ยใจมันพร้อมจะเข้าไปตะครุบไปยึดโน้นนี้ไปเรื่อยเราภาวนาแล้วจะเห็นจิตอยากจิตยึดจิตทุกข์จิตไม่อยากจิตไม่ยึดจิตไม่ทุกข์ของเราภาวนาตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนไปสังเกตเอาจิตอยากเมื่อไหร่จิตยึดเมื่อไหร่จิตทุกข์เมื่อนั้นไปดูอย่างนี้เรื่อยๆไปอยากปฏิบัติอยากไหมก็อยากพออยากปฏิบัตินะเราก็ยึดแล้วนะยึดว่าการปฏิบัติที่ดีจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเรียกว่าศีลพัตตุปาทานทำอย่างนี้ดีนะยึดแล้วทำทีไรทุกทีเลยภาระมันเกิดขึ้นที่จิตจิตก็อึดอัดไม่สบายนะเนี่ยค่อยสังเกตไปนะตอนนี้ถ้าจิตมีความอยากจิตมีความยึดจิตก็มีความทุกข์หัดดูเรื่อยๆไปถ้าอ่านได้นะถ้าอ่านไม่ได้ก็ดูไปจิตมีราคะเกิดขึ้นแล้วก็ดับจิตมีโทสะเกิดแล้วก็ดับจิตหลงเกิดแล้วก็ดับจิตฟุ้งซ่านเกิดแล้วก็ดับจิตหดหู่เกิดแล้วก็ดับจิตสุขเกิดแล้วดับจิตทุกข์เกิดแล้วดับจิตเฉยๆเกิดแล้วดับมาดูอย่างนี้ไปก่อนนะพอดูได้ละเอียดขึ้นเราจะเห็นไงว่าจิตอยากจิตยึดจิตทุกข์จิตไม่อยากจิตไม่ยึดจิตไม่ทุกข์จะเห็นอย่างนี้นะถามว่าเห็นถูกไหมถูกระดับหนึ่งไม่ถูกแท้ถ้าถูกแท้นะมีจิตแล้วก็มีทุกข์นะคือมีขันธ์แล้วก็ยังมีทุกข์นะจะอยากหรือไม่อยากจะยึดหรือไม่ยึดขันธ์มันก็คือทุกข์อยู่นั่นแหละนะแล้วจิตมันสลัดจิตทิ้งไปนะเข้าไปเป็นธรรมธาตุเนี่ยนะอันนั้นแหละที่มันพ้นขันธ์นะครับพ้นทุกข์แต่เรายังไม่ต้องเรียนถึงตรงนั้นนะเรียนเอาง่ายๆก่อนตอนนี้จิตมีราคะให้รู้จิตไม่มีราคะก็รู้จิตมีโทสะก็รู้ไม่มีโทสะก็รู้นะจิตหลงก็รู้จิตไม่หลงก็รู้จิตฟุ้งซ่านก็รู้จิตหดหู่ก็รู้หัดรู้ไปเรื่อยๆนะละเอียดขึ้นมาจิตสงบก็รู้จิตฟุ้งซ่านก็รู้นะดูไปเรื่อยๆละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆนะแล้วใจมันจะค่อยฉลาดนะก็จะวางของหยาบอะไรเป็นของหยาบกามคุณอารมณ์ทั้งหลายไม่ใช่อารมณ์ที่หยาบไม่เข้าไปหาอารมณ์ที่ละเอียดอารมณ์ของฌานอารมณ์ของสมาธิแล้วภาวนาไปเรื่อยๆก็เห็นนะตราบใดที่ยังมีจิตอยู่ก็ยังมีทุกข์อยู่ยังมีจิตกระทั่งจิตผู้รู้นะที่ว่าดีวิเศษสุดขีดนั่นนะมันก็คือตัวทุกข์หลวงตามหาบัวบอกว่าเนี่ยอวิชชาซ่อนอยู่ในตัวผู้รู้นี่นะซักฟอกมันด้วยไตรลักษณ์นะดูตัวผู้รู้ก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ซ้ำไปถึงจุดหนึ่งจิตมันล้างทำลายตัวผู้รู้ได้เองมันทำลายเองนะไม่ใช่เราทำลายได้เมื่อปี26หลวงปู่ดูลนะใกล้จะมรณภาพแล้วหลวงพ่อก็ไปกราบท่าน24 กันยา26ครั้งสุดท้ายที่เข้าไปกราบท่านอีก36 วันท่านก็มรณภาพแล้วท่านก็สอนนะสอนตั้งแต่ตอนบ่ายๆจนท่านเหนื่อยมากแล้วมืดแล้วหลวงพ่อก็บอกหลวงปู่ครับหลวงปู่เหนื่อยมากแล้วผมจะกราบลาแล้วหลวงปู่บอกจะกลับแล้วเหรอยังกลับไม่ได้นะ
ต้องจำตรงนี้ไว้ก่อนพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงเข้าใจไหมไม่เข้าใจครับแต่ผมจะจำไว้ท่านบอกจำไว้นะก็กราบลาท่านออกมานะตอนลาเนี่ยนะใจมันรู้สึกเลยนะใจเนี่ยมันวังเวงนะมันวังเวงมันรู้เองอ่ะเดินออกมาปกติไปเรียนกับครูบาอาจารย์เสร็จธุระกราบท่านนะหันหลังไปเลยคราวนี้ไม่อ่ะตอนที่ลาหลวงปู่ครั้งสุดท้ายนั้นเดินไปไม่กี่ก้าวก็หันมามองทีหนึ่งเดินไปอีกหน่อยก็หันมาดูอีกทีหนึ่งใจลึกๆมันรู้ว่าต่อไปจะไม่ได้เห็นแล้วนี่พอรุ่งเช้านะนั่งรถไฟมาโคราชมาหาหลวงพ่อพุธไปกราบหลวงพ่อพุธหลวงพ่อพุธเจอหน้าหลวงพ่อนะท่านถามหลวงพ่อไงนักปฏิบัติถ้าเรียกหลวงพ่อว่านักปฏิบัติถ้าไม่รู้ชื่อนะหลวงท่านถามรอบนี้หลวงปู่สอนอะไรบอกหลวงปู่สอนว่าพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงท่านก็บอกว่าเนี่ยก่อนหน้านี้7 วันเนี่ยท่านก็ไปกราบหลวงปู่ดูลหลวงปู่ก็สอนท่านเหมือนกันบอกเจ้าคุณการปฏิบัติจะยากอะไรพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงแล้วท่านก็บอกว่าการทำลายผู้รู้เนี่ยไม่ใช่เป็นระเบิดมันทิ้งนะให้ดูมันเป็นไตรลักษณ์ไปเรื่อยๆท่านสอนให้แล้วท่านก็บอกนะบอกคุณกับอาตมาทำกติกากันใครทำลายได้ก่อนให้บอกกันหลวงพ่อก็นึกรู้นะว่านี่เป็นวาทะของครูบาอาจารย์ที่ท่านฉลาดสะอาดหมดจดนะคือท่านไม่บอกว่าท่านจะสอนหลวงพ่อเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดูลหลวงปู่ดูลอาวุโสกว่าท่านท่านก็เลยพูดแบบมีปิยวาจาเป็นคำพูดที่น่ารักสุภาพอ่อนโยนบอกใครทำได้ให้บอกกันนะคือจริงๆท่านจะบอกหลวงพ่อแหละนะเนี่ยมารยาทที่แสนงามของครูบาอาจารย์นะหลวงพ่อก็รู้เลยฟังปุ๊บเราก็รู้แล้วเราจะไปทำได้ก่อนท่านเหรอเป็นไปไม่ได้หรอกบุญบารมีต่างกันนะเรามันกระจ้อยล่อยนิดเดียวท่านเป็นครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่นะบวชมานานแล้วด้วยสมาธิก็เก่งมากนะฤทธิ์ก็เยอะนะคนไม่รู้เองอ่ะฟังไหมมีเรื่องเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยพวกนี้ชอบฟังมันมีทหารนะพวกนี้เข้าไปหาท่านแล้วคนหนึ่งก็ไปขอเหรียญไอ้เพื่อนมันที่ไปด้วยกันมันบอกเว้ยเอาไปทำไมวะของพระอยู่วัดเหมือนวัดบ้านนะอยู่ในเมืองอ่ะเอาไปทำไมมันจะขลังเหรอหลวงพ่อพุธท่านบอกแหมมันดูถูกเราท่านกำลังปอกหมากอยู่นะหมากท่านก็เอาเนื้อหมากนะใส่ปากก็โยนเปลือกหมากให้เอาไปยิงดูเนี่ยมันก็เด็ดจริงนะเอาไปยิงนะแล้วเสร็จแล้วก็หน้าซีดตัวสั่นเข้ามาขอขมายิงไม่ออกนะเนี่ยสนุกไหมธรรมะไม่สนุกนะเรื่องอย่างเงี้ยสนุกนะถ้าไปคุยเรื่องนี้กับครูบาอาจารย์ถูกด่านะเพราะงั้นเวลาเข้าหาครูบาอาจารย์ในเรื่องพวกนี้เอาไว้แอบคุยกับพวกพระอุปถากนะอย่าไปคุยกับครูบาอาจารย์นะโดนทันทีเลยอย่างหลวงปู่ดูลนะถ้าคนไม่ได้ภาวนาไปขอเหรียญท่านนะท่านก็ให้พระอุปถากหยิบให้ถ้าเป็นนักปฏิบัติไปขอเนี่ยนะท่านพูดไพเราะมากเลยปฏิบัติถึงขนาดนี้ยังไม่หายโง่อีกเหรอนะบอกใครจะกล้าขอเนาะ เราก็ไม่กล้าเหมือนกันแหละเลยแอบไปขอที่พระอุปถากไม่กล้าขอท่านวันหนึ่งนะเห็นท่านนั่งสูบบุหรี่ถามหลวงปู่สูบทำไมท่านบอกท่านคอแห้งนะไม่มีเสียงนะไม่ได้สูบบุหรี่ยี่ห้อนี้แล้วชุ่มคอมีเสียงเราเห็นท่านสูบท่านทิ้งก้นบุหรี่นะฮะเราจะไปหยิบเนี่ยท่านจะด่าไหม
นะหวาดเสียวนะท่านก็ไม่พูดอะไรนะสูบไปใกล้จะหมดนะท่านก็ดับเสร็จแล้วท่านก็ทำเป็นโยนลงกระโถนนะแหมแต่มันลงมาหน้าตักเราพอดีเลยนะเราก็หลวงปู่ให้แล้วนะใส่กระเป๋านะถ้าคืนไปขอถูกด่าเลยนะเนี่ยตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันพอภาวนาเข้าจริงๆนะไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้แล้วศึกษานะอ่านจิตตัวเองไปทีแรกก็รู้หยาบๆมีโทสะเกิดแล้วรู้มีราคะเกิดแล้วรู้หลงแล้วรู้นะฟุ้งซ่านแล้วรู้หดหู่แล้วรู้หัดรู้ไปเรื่อยๆสุขแล้วรู้ทุกข์แล้วรู้เฉยๆแล้วรู้นะดูไปเรื่อยๆต่อไปจะค่อยๆวางนะวางของหยาบคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมันทวนกระแสเข้าหาตัวจิตนะแล้วต่อไปก็เดินปัญญาตรงที่ตัวจิตผู้รู้อย่าเพิ่งรีบเดินนะอย่าเพิ่งรีบทำนะทำไปตามขั้นตอนดูจิตมีราคะโทสะโมหะอะไรนะดูพวกนั้นไปไม่ต้องรีบร้อนทำลายผู้รู้อยู่ๆไปทำลายผู้รู้เดี๋ยวบ้าหลวงพ่อนะไม่เจอหลวงพ่อพุธหลายปีท่านเป็นมะเร็งท่านก็เลยหลบก่อนท่านมรณภาพไม่นานนะท่านไปเทศที่ TOT หลวงพ่อทำงานอยู่ TOT ท่านเทศจบเรารีบเข้าไปหาท่านเลยบอกหลวงพ่อครับผมไม่เจอหลวงพ่อนานแล้วท่านบอกหลวงพ่อจำได้นักปฏิบัติมีไม่มากอ่ะก็กราบเรียนท่านหลวงพ่อครับผมยังทำลายผู้รู้ไม่ได้เลยท่านกำลังเหนื่อยนะไม่สบายด้วยนั่งเงี้ยบอกว่ายังทำลายผู้รู้ไม่ได้นะท่านอย่างนี้เลยนะสง่าผ่าเผยส่งพลังขึ้นทันทีเลยท่านก็บอกว่าจิตผู้รู้เหมือนฟองไข่เมื่อลูกไก่เติบโตเต็มที่มันจะเจาะทำลายเปลือกออกมาเองเพราะฉะนั้นหน้าที่เรานะทำให้ลูกไก่ตัวนี้เติบโตด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญานะทำไปเมื่อมันเติบโตเต็มที่แล้วมันทำลายเปลือกอะไรเป็นเปลือกที่ห่อหุ้มจิตอยู่ทำให้จิตเนี่ยมีขอบมีเขตมีจุดมีดวงมีที่ตั้งมีการไปมีการมาไอ้เปลือกไข่อันนี้คือตัวอาสวะกิเลสนะวันใดที่ศีลสมาธิปัญญาเราแก่รอบจริงๆโดยเฉพาะมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในตัวจิตผู้รู้แล้วอริยมรรคจะทำลายอาสวะกิเลสเองเราไม่ต้องทำลายเหมือนลูกไก่มันโตแล้วมันก็เจาะเปลือกออกมาเองเราไม่ต้องไปช่วยมันเจาะนะเพราะงั้นเราอย่าไปทำลายตัวผู้รู้นะทำลายตัวผู้รู้เหมือนเรามีไข่อยู่ฟองเรารีบเจาะนะลูกไก่ก็ตายเลยไม่ทันจะโตให้มันทำลายเองนะเราต้องมีศีลทุกวันเราต้องฝึกจิตให้ตั้งมั่นมีเรี่ยวมีแรงแล้วก็เวลาที่เหลือนะเจริญปัญญาไปตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์เกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิตมีสติรู้ทันไปนะเดินมันไปอย่างนี้แหละไม่ต้องรู้อะไรเยอะหรอกนะรู้ทันกิเลสของตัวเองรู้ทันจิตใจตัวเองแค่นี้พอแล้วนะไม่ต้องรู้เยอะรู้แตกฉานมากมายนะรู้ทั่วถึงพระไตรปิฎกและท่องได้หมดเลยนะพระพุทธเจ้ายังเรียกว่าโปธิละใบลานเปล่าคือใจไม่ได้มีธรรมะงั้นใจจะมีธรรมะเราต้องภาวนาเอานะหลวงพ่อเคยถามหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์เขียนหนังสือธรรมะมาเยอะแยะเนี่ยถ้าผมอ่านจบทุกเล่มผมจะได้โสดาบันไหมท่านบอกไม่ได้หรอกแหมพูดซะสิ้นหวังเลยใช่ไหมให้อ่านตั้งเยอะแยะเลยแล้วบอกไม่ได้หรอกแล้วท่านก็ต่อนะต้องปฏิบัติเอาต้องภาวนาต้องปฏิบัติเอานะเพราะฉะนั้นมีศีลไว้ตั้งใจรักษามีสมาธินะทุกวันต้องฝึกแล้วก็เจริญปัญญาไปตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดที่จิตที่ใจคอยรู้ไปนะแล้วมันจะค่อยๆล้างกิเลสอย่างหยาบกิเลสอย่างกลางกิเลสอย่างละเอียดกิเลสละเอียด5ตัวนั้นสังโยชน์เบื้องสูง5ตัวนั้นรูปราคะอรูปราคะนะมานะ
อุทธัจจะอวิชชา5 ตัวเนี้ยค่อยล้างไปเราไม่ต้องล้างนะเรามีสติซักฟอกจิตใจตัวเองไปเรื่อยถึงเวลามันล้างออกมันเองวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรนะเพราะตอนที่หลวงพ่อฟังหลวงปู่ดูลย์ครั้งสุดท้ายท่านถามว่าเข้าใจไหมไม่เข้าใจครับแต่ผมจะจำไว้ท่านบอกจำไว้นะเพราะฉะนั้นที่หลวงพ่อเทศให้ฟังวันนี้พวกเราไม่เข้าใจหรอกนะไปภาวนาแล้ววันหนึ่งจะได้ใช้เบอร์ 1ในชีวิตประจำวันคอยเห็นข้อเสียเห็นความไม่ดีของตัวเองบางทีก็ยังหลงนานบางทีก็ชอบเข้าไปจัดการภาพรวมมีความสุขมากกว่าความทุกข์มีความสุขกับงานที่ทำมากขึ้นในรูปแบบหายใจเข้าพุทธออกโทอยากทำให้ดีภาวนามีโมหะครอบจิตไม่มีกำลังอยากเป็นพระโสดาบันมากแต่รู้สึกว่าภาวนาไม่ก้าวหน้าสักทีขอหลวงปู่เมตตาชี้แนะค่ะทำไปเถอะที่ทำอยู่ดีนะใช้ได้ทำจนมันพอแหละเหมือนเรากินข้าวมีหน้าที่กินก็กินไปเรื่อยๆถึงเวลามันก็อิ่มของมันเองแหละศีลก็ตั้งใจรักษาไปทุกวันทำในรูปแบบนะเวลาที่เหลือเนี่ยมีสติอ่านจิตอ่านใจตัวเองไปเรื่อยๆทำอย่างนี้แหละดีแล้วเวลาภาวนานะแล้วจิตมันรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกสลดสังเวชเบื่อหน่ายอะไรนะให้รู้ทันนะแล้วใจเราไม่ชอบใจเราไม่เป็นกลางให้รู้ทันลงไปอีกทีรู้ทันใจที่ไม่ชอบไม่ชอบสภาวะอันเนี้ยรู้สึกเราไม่ค่อยจะดีเลยอะไรนะรู้ไปเรื่อยๆนะเบอร์ 2ชีวิตประจำวันรู้สึกตัวได้บ่อยขึ้นหลงสั้นลงหวังผลน้อยลงทำในรูปแบบมากขึ้นเบิกบานและมีความสุขในการภาวนามากขึ้นเห็นเบื้องหลังตัวเองทันบ้างไม่ทันบ้างยังประมาทอยู่ชอบความสมบูรณ์แบบพอคนอื่นทำไม่ได้ดั่งใจก็หงุดหงิดแล้วก็กลับมาหงุดหงิดตัวเองขอหลวงปู่เมตตาชี้แนะค่ะเห็นคนอื่นทำไม่ถูกใจเนี่ยทิฏฐิเรานะกิเลสเรานะให้ย้อนเข้ามาดูตัวเองไว้หลวงพ่อถามบ้างขณะนี้จิตถึงฐานหรือเปล่าดูออกไหมจิตไปอยู่ข้างนอกดูออกไหมดูออกไหมบังคับมันไม่ได้แล้วทำไงดีรู้สึกไหมอยากทำให้ดีอยากทำให้ดีก็ผิดแล้วนะให้รู้อย่างที่มันเป็นจิตตรงนี้ผิดแล้วแต่กี้ถูกแวบหนึ่งตรงที่ไปดึงเข้ามาเนี่ยผิดนะอย่าไปดึงมันออกนอกรู้ว่ามันออกนอกรู้เฉยๆรู้ไปสบายๆรู้ว่ามันไปข้างนอกเดี๋ยวมันก็เข้าที่เนี่ยตรงนี้ผิดไปรวบเข้ามาอย่าไปรวบมันเข้ามาถ้าเรารวบเข้ามาเมื่อไหร่มันจะแน่นจะอึดอัดนะไม่ต้องรวบมันคิดไปแล้วหลงคิดแล้วรู้ไหมเนี่ยหัดดูเป็นช็อตไปนะเป็นขณะไปดีที่ภาวนาอยู่ใช้ได้ไปหัดดูเรื่อยๆนะใจไม่เป็นกลางยังอยากได้ผลเร็วๆอยู่นะไปรู้ทันตัวนี้ให้ดีเดี๋ยวมันหลอกเราให้เราดิ้นพล่านเบอร์ 3พยายามรักษาศีล 5
แต่ยังไม่ดีเท่าที่ควร ระหว่างวันดูกายดูใจ บริกรรมพุทโธสลับกับสวดมนต์เป็นบางช่วง บางครั้งคิดอกุศลกับหลวงพ่อแล้วเป็นทุกข์ ไม่ชอบที่จิตคิดทำในรูปแบบโดยการสวดมนต์สั้นๆ นั่งสมาธิแล้วฟังเทศน์หลวงพ่อไปด้วย ถ้าง่วงเคลิ้มก็จะเปลี่ยนมาเดินจงกรมแทน ขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะกรรมฐานที่เหมาะกับจริตค่ะ นั่งสู้เดินไม่ได้นะ นั่งแล้วโมหะแทรกง่ายเคลื่อนไหวไว้ไม่จำเป็นว่าต้องใช้เดินจงกรมหรอกเคลื่อนไหวทำงานอะไรของเราไปเรื่อยๆนะกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าอะไรนะทำงานไปเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวเห็นร่างกายมันทำงานไปนะตรงที่ไปนั่งเนี่ยจิตมันเคยชินที่จะน้อมเข้าหาความนิ่งๆเคลิ้มๆมันคิดว่าตรงนั้นดีคือความสงบไม่ใช่เลยนะตรงนั้นจิตมีโมหะครอบงำมันซึมๆไปถอยจิตออกมาถอยออกมาอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เห็นร่างกายมันทำงานไปใจเราเป็นแค่คนเห็นใจที่เป็นธรรมชาติธรรมดานี่แหละดูไปเรื่อยๆไม่ไปน้อมใจเข้าไปหลบอยู่ข้างในซึมอยู่ข้างในอันนั้นใช้ไม่ได้นะมันเป็นมิจฉาสมาธิตรงนี้ถูกพอจำได้ไหมนะถ้าจิตมันจะเคลิ้มเข้าไปข้างในตามความเคยชินให้รู้ทันแล้วก็ขยับร่างกายไปเคลื่อนไหวไปก็เคลื่อนไหวไปแล้วรู้สึกไปแล้วจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาเองเบอร์ 4 เบอร์ 4ทำในรูปแบบ2 อย่าง 1. รู้สึกถึงร่างกายและเส้นประสาทแล้วแต่มันจะรู้สึกเองไม่ได้กำหนดไม่รู้ถี่มากไม่ค่อยเห็นจิตหลงในชีวิตประจำวันมันชอบกลับมารู้ที่ร่างกาย 2. บริกรรมเห็นความหลงได้ถี่เหมือนความเคลื่อนไหวของคลื่นสมองเห็นวิญญาณเกิดที่อายตนะต่างๆเองแต่ดูราคะโทสะไม่เป็นทำไม่ได้ทั้งวันและกลัวจะเพ่งควรทำแบบไหนดีคะก็ทำมัน2 แบบนั่นแหละมันไม่ได้ผิดสักอันนะค่อยฝึกไปอย่าจงใจเยอะนะจงใจเยอะไปเราภาวนาอย่าหวังผลนะขยันทำเหตุรู้สึกกายรู้สึกใจไปถ้าหวังผลนะใจมันจะเร่าร้อนไปดูตัวนี้นะใจมันร้อนจะเอาผลนะทำเหตุไปถึงเวลามันก็มีผลเองแหละครูบาอาจารย์แต่ก่อนนะท่านเคยพูดนะหลวงพ่อจำไม่ได้องค์ไหนเป็นตอนนั้นที่เข้าไปมีโยมหลายคนมีผู้หญิงด้วยคนหนึ่งกำลังท้องอยู่ท่านบอกโอ้ยภาวนามันก็เหมือนเราท้องนะนานไปนะถึงเวลามันก็ออกลูกเองแหละนี่ท่านพูดยุคโน้นเดี๋ยวนี้ใช้เปรียบเทียบอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวนี้ถึงเลิกที่พอใจก็ไปให้หมอเอาออกนะมันไม่ได้ออกมาเองภาวนาอย่าหวังผลนะอย่าอยากได้ผลเร็วอยากเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เป็นตัวสมุทัยไม่ได้ทำให้เราพ้นทุกข์หรอกงั้นเวลาจิตอยากจิตยึดจิตทุกข์คอยรู้ไว้เบอร์ 5มักลืมว่าดูไตรลักษณ์ทำไมเห็นใจเป็นผ้าขี้ริ้วเก็บฝุ่นมักโดนตัณหาลากหลงยึดและติดอารมณ์เป็นเกราะบังตัวเองแล้วมองรอบข้างไม่ชัดประเมินสถานการณ์ไม่ออกมักพลาดเห็นว่าโลกแคบแล้วใจแคบกระด้างรู้ว่ามีแต่ของกลวงๆแต่หนีไม่พ้นใจยังเผลอให้น้ำหนักใจหวั่นไหวง่ายควรฝึกองค์ธรรมใดให้สื่อสารและมีความคิดเป็นระบบและนุ่มนวลครับ
ถอนจิตออกมาสิจิตเข้าไปอยู่ตรงนั้นคิดอะไรไม่ได้เป็นระบบหรอกนะถอนจิตออกมาอย่างนี้ยิ้มอยู่รู้ว่ายิ้มพยักหน้ารู้ว่าพยักหน้าเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวไหมอย่าน้อมจิตเข้าไปนิ่งอยู่ข้างในอย่างนั้นนะไม่ดีหรอกเคยตัวเนี่ยมันเคยเห็นไหมจะเข้าตรงนั้นอีกแล้วออกมาอยู่ข้างนอกนี้นะมารู้สึกตัวอยู่ข้างนอกอย่าน้อมเข้าไปติดว่างๆอยู่ข้างในนิ่งๆข้างในเอาละเห็นไหมมันจะเข้ารูเดิมแล้วเนี่ยรู้สึกที่กายไว้ก่อนนะเพราะเราติดสมาธินะแล้วมารู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกยืนเดินนั่งนอนรู้สึกหายใจออกหายใจเข้ารู้สึกไว้เดี๋ยวสมาธิที่ถูกต้องมันจะเกิดนะแล้วการเดินปัญญาจะไม่ยากอย่าหลงเข้าข้างในนะหลงเบอร์ 6แป๊บหนึ่งเบอร์ 5ตรงนี้หลงนะรู้สึกไหมมันเคลิ้มไปคิดนะมันเรียกเป็นโมหะนะมันเคลิ้มฟุ้งซ่านตัวนี้รู้สึกตัวปลุกตัวเองให้ตื่นถ้าอยู่ใกล้ๆนะหลวงพ่อจะเอาไม้เคาะหัวให้นะเคาะเนี่ยตรงนี้เกือบใช้ได้แล้วสังเกตไหมจิตมันยังมีน้ำหนักอยู่นิดนึงนะตราบใดที่จิตยังมีน้ำหนักอยู่นะแสดงยังจงใจอยู่เนี่ยอย่าน้อมอย่างนั้นอย่าน้อมอย่างนั้นนะมันเคยชินนะมันติดสมาธิชนิดเคลิ้มไม่ออกมาอยู่ข้างนอกนี้เบอร์ 6เบอร์ 6ทำในรูปแบบนั่งสมาธิทุกวันไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงในการปฏิบัติเห็นจิตเกิดดับอย่างรวดเร็วจนนับไม่ทันเห็นช่องว่างระหว่างจิตดับและจิตเกิดต้องอย่างนี้เห็นโดยไม่เจตนาในระหว่างวันสามารถรู้สึกตัวเองได้บ่อยขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจที่ปฏิบัติมาถูกต้องไหมคะถูกเป๊ะเลยนะแล้วถ้ามีกิเลสอะไรแทรกเข้ามาเราคอยรู้ทันนะมีตัวหนึ่งที่ภาวนาเก่งๆแล้วส่วนใหญ่มีทุกคนอะกูเก่งกูเห็นได้ละเอียดอะไรเงี้ยรู้ทันด้วยนะภาวนาได้ดีนะสันตติขาดเห็นไหมจิตดวงหนึ่งกับอีกดวงหนึ่งเป็นคนละอันกันนะมันมีช่องว่างมาขั้นไม่จิตไม่ได้มีดวงเดียวจิตตรงนี้ไม่เป็นธรรมชาติรู้สึกไหมจิตยังไม่เป็นธรรมชาตินะยังไปทำให้มันนิ่งๆอยู่ปล่อยให้มันทำงานตามที่มันเป็นจริงๆตามรู้ตามเห็นอย่างที่มันเป็นจริงๆนะไม่ไปทำให้มันนิ่งขึ้นมายกเว้นแต่ต้องการทำสมถะให้นิ่งแต่ถ้าเราจะเดินปัญญาอยู่ในชีวิตอย่างเงี้ยกระทบอารมณ์แล้วปล่อยให้มันทำงานแล้วเรามีสติตามรู้ความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะอย่าให้จิตไปติดนิ่งๆวันนี้ตรวจการบ้านใช้เวลาเยอะแต่ละคนติดสมาธิกันเป็นแถบเลยนะนัดกันมาหรือไงก็ไม่รู้เบอร์ 6ยิ้มหวานสิยิ้มหวานเหมือนมีคนมาชมว่าสวยๆอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหมใจมันเปลี่ยนแล้วใจอย่างนี้นะใจธรรมดาอย่างนี้นะถึงจะดีพอกระทบอารมณ์แล้วมันจะมีความเปลี่ยนแปลงถ้าเราไปทำใจนิ่งๆนะกระทบอารมณ์แล้วเฉยตลอดเลยอย่างบางคนบอกว่าฉันภาวนาดีใครด่าฉันก็เฉยใครชมฉันก็เฉยแล้วทำไมยังไม่เฉยไปทำจิตให้มันนิ่งนะอย่างนี้จิตอย่างเงี้ยคนจะด่าคนจะชมก็เฉยหมดอ่ะไม่ได้ดีอะไรนะนั้นแกล้งทำนั้นจิตที่ดีคือจิตธรรมดานี่แหละนะเกิดดับหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติธรรมดา
อย่าไปทำให้มันนิ่งๆรักษามันไว้ให้เรามีสติไปเราไม่ต้องรักษาจิตหรอกแล้วสติมันรักษาจิตเองเบอร์ 7 เบอร์ 7ในรูปแบบนั่งสมาธิดูจิตคิดในชีวิตประจำวันมีกายเป็นเครื่องอยู่ดูจิตไหลไปคิดตอนนี้สมาธิอ่อนจิตใจไม่เข้มแข็งมักแพ้กิเลสหลวงพ่อเคยให้ไปดูตัวกูเก่งเพิ่งเห็นว่ากูเก่งอยู่เบื้องหลังการกระทำแทบทุกอย่างแต่ชอบที่รู้สึกเก่งมีมานะอัตตาเยอะเห็นความนิสัยไม่ดีของตัวเองบางทีก็อายที่ไม่ดีบางทีก็เฉยๆขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะค่ะภาวนาดีขึ้นเยอะนะทำไปทำดีแล้วทำถูกแล้วการปฏิบัตินะถ้าเรายังเห็นกิเลสตัวเองได้นะไม่ผิดหรอกถ้าภาวนาแล้วไม่เห็นกิเลสนะใจว่างสบายอันนั้นเสียท่าแล้วตรงนี้เราบังคับจิตอยู่นิดนึงรู้สึกไหมเราไปดึงเข้ามาปีติเกิดรู้สึกไหมเนี่ยรู้สึกไปอย่างเงี้ยตามธรรมชาติเลยนะปีติผุดขึ้นมาเราก็รู้เห็นไหมปีติเริ่มสลายตัวแล้วเนี่ยดูอย่างนี้นะเกิดดับไปปล่อยให้จิตทำงานมันปรุงปีติขึ้นมาเราก็เห็นปีติดับไปเราก็เห็นฝึกเรื่อยๆดีแล้วล่ะที่ทำอยู่เบอร์ 8เบอร์ 8ในรูปแบบดูจิตคิดพุทโธดูร่างกายหายใจนั่งเดินจิตเคลื่อนไปคิดก็แค่รู้แล้วกลับมาที่จิตและกายรู้สึกตัวในชีวิตประจำวันจิตคิดเคลื่อนไหลหลงกายหายใจกายขยับก็รู้สึกตัวตามรู้ไปบางครั้งเห็นจิตและกายทำงานได้เองจิตทุกข์สุขได้เองก็รู้อย่างที่เป็นดูเขาทำงานเกิดดับผ่านมาผ่านไปบางทีก็หลงยาวที่ปฏิบัติอยู่ถูกไหมครับถูกนะแล้วสังเกตไหมบางทีไม่ได้ทำอะไรอยู่ๆมันมีความสุขผุดขึ้นมาได้ด้วยนะมันเป็นของมันเองแหละจิตมันมีสมาธิขึ้นมามีความสุขสมาธิบางทีไม่ต้องไปนั่งอะไรนะมีสมาธิในธรรมชาติเนี่ยดีแล้วล่ะที่ฝึกนะไปทำเอาแล้วก็คอยรู้ทันกิเลสตัวเองไว้นะโอเคแล้วล่ะวันนี้ให้ฟังเท่านี้นะที่เทศละเอียดให้ฟังไว้วันข้างหน้าจะค่อยได้ใช้นะวันนี้ก็จำไว้ก่อนเดี๋ยวนี้จำง่ายเปิด YouTube ฟังซ้ำได้สมัยหลวงพ่อเรียนกับครูบาอาจารย์แล้วเอาเทปอัดยังไม่ได้เลยนะท่านว่าทำไมไม่ตั้งใจฟังไม่ทำสมาธิแล้วฟังไปเดี๋ยวนี้สะดวกไปเชิญ